เหตุการณ์ขโมยรถยนต์สีดำไปพร้อมแมวเกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าย่านรัชดาผู้ก่อเหตุเป็นทอมวัย 39 ปีได้ขับรถชนรั้วเหล็กและหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุแต่สุดท้ายถูกจับได้ในซอยนาคนิวาสหลังตามล่านานกว่า 8 ชั่วโมงผู้ก่อเหตุมีประวัติป่วยทางจิตเวชและขาดการรักษามานานกว่า 1 ปีขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำและประเมินสภาพจิตใจหากสามารถให้การได้ตามปกติจะถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์ทั้งนี้มีทรัพย์สินของห้างและรถของพลเมืองดีที่ได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยจากการพยายามหยุดผู้ก่อเหตุแมวชื่อมอร์ตี้ที่ติดอยู่ในรถหายไปหลังจากจับคนร้ายได้และตรวจสอบภายในรถก็พบว่าน้องแมวไม่ได้หายไปไหนแต่แอบอยู่ใต้เบาะด้วยความกลัว